ไมล่ะและผมไม่ได้รักแม่ที่สุดอย่างที่คุณรักเธอพายภาพหน้าแต่งงานกันไปก็คงเป็นแบบนี้ถ้าลูกตัดสินใจแล้วก็แล้วแต่ลูกเลย